สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Chrono Odyssey กับไกด์อาชีพเรนเจอร์โดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอาวุธที่เป็นที่นิยมอย่างยิ่งนะคะนั่นก็คือ crossbow หรือว่าหน้าไม้นั่นเองสำหรับใครที่ไม่ได้ดูในพาร์ทแรกนะคะสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะซึ่งพาร์ทที่แล้วจะเป็นในส่วนของอาวุธประเภทธนูนะคะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราได้รับวิดีโอฟุตเทจมาจากช่อง Is Mr. O นะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสกิลกันเลยค่ะสกิลแรกนะคะ Precise Shot ทำดาเมจแก่ศัตรู 107.7% และยังทำให้เราได้รับสถานะ Precision ด้วยค่ะโดยสถานะ Precision มีคุณสมบัติคือเพิ่ม Critical Rate 3% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถสแต็กได้สูงสุดถึง 10 ครั้งค่ะมาดูสกิลเสริมพลังของสกิล Precise Shot กันค่ะอย่างแรกนะคะลดการใช้วิกเกอร์ของสกิล Precise Shot โดยอย่างที่ 2 นะคะเพิ่มดาเมจ 8% และลดค่าความโกรธทุกๆสแต็กของ Precision ที่สะสมที่ได้รับจากการโจมตีแบบปกติค่ะสกิล Active สกิลที่ 2 นะคะ Thrill of the Hunt เพิ่มพลังโจมตี 10% เป็นระยะเวลา 20 วินาทีมาดูส่วนเสริมของสกิลกันค่ะเพิ่ม Critical Damage 30% เป็นระยะเวลา 20 วินาทีหลังจากใช้สกิล Thrill of the Hunt การโจมตีครั้งต่อไปจะการันตีการติด Critical อย่างแน่นอนเป็นระยะเวลา 5 วินาทีส่วนเสริมอย่างที่ 2 นะคะย้ายค่าความโกรธของตัวเองให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีค่าความโกรธสูงที่สุดในขณะที่สกิล Thrill of the Hunt กำลังทำงานหลังจากนั้นเราจะได้รับ Precision อีก 2 สแต็กสกิลที่ 3 นะคะ Rapid Fire Stance การกดสกิลนี้นะคะจะเป็นการเปิดโหมดยิงรัวซึ่งจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราโดยแต่ละฮิตที่เรายิงออกไปนะคะจะทำดาเมจ 22.2% และทุกๆ 4 ฮิตจะทำการเพิ่มค่า Precision Stack ค่ะส่วนเสริมพลังนะคะการโจมตี Critical เพิ่มดาเมจมากขึ้น 6.6%ส่วนเสริมพลังอย่างที่ 2 นะคะเพิ่มดาเมจมากขึ้น 26.6% ต่อฮิตเมื่อโจมตีมอนสเตอร์ที่ไกลมากกว่า 8 เมตรขึ้นไปสกิลต่อไปนะคะ Butterfly Dance ทำการโจมตีอย่างหนักหน่วงทำดาเมจ 302.8% มีโอกาส 30% ที่จะเพิ่มค่า Precision จากการโจมตีโดนค่ะส่วนเสริมพลังนะคะเมื่อโจมตีติด Critical จะลดคูลดาวน์ของสกิล Butterfly Dance ลง 1 วินาทีและทำการ Knockback ค่ะส่วนเสริมที่ 2 การโจมตีฮิตสุดท้ายของสกิล Butterfly Dance ทำดาเมจเพิ่มเติมโดยคำนวณจากค่า Dex 80% และทำให้ศัตรูเกิดอาการสตันค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ Active Skill ในส่วนแรกต่อไปเรามาดูสกิลติดตัวหรือว่า Passive Skill กันค่ะสกิลแรกนะคะ Enhance Precision มีโอกาส 15% ที่จะได้รับค่า Precision จากการโจมตีปกติค่ะสกิลที่ 2 เมื่อทำการโจมตีแล้วติด Critical เพิ่มพลังโจมตี 16% เป็นระยะเวลา 12 วินาทีสกิลที่ 3 Crossbow Training เพิ่มดาเมจการโจมตีแบบปกติ 10% สกิลที่ 4 Agile Attack หลังจากเรากิ้งหลบจะทำการเพิ่มดาเมจ 30% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีสกิลที่ 5 Invigilation เมื่อทำการสลับอาวุธมาเป็น Crossbow จะทำให้ค่า Vigor เต็มสกิลที่ 6 Sanguine Arrow เมื่อทำการโจมตีด้วย Trick Shot เพิ่มดาเมจต่อเนื่องของพลังโจมตี 20% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีสกิลที่ 7 Lethal Extension เมื่อใช้สกิล Trick Shot จะได้รับค่า Precisionสกิลที่ 8 Nimble Feet เมื่อทำการโจมตีปกติจะเดินเร็วขึ้น 20% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีสกิลที่ 9 Relentless Maneuver หลังจากทำการ Dodge Attack การทำ Trick Shot ครั้งต่อไปและการ Dodge จะไม่เสียสตามิน่าเป็นระยะเวลา 5 วินาทีจบไปแล้วนะคะในส่วนของสกิลติดตัวหรือว่า Passive Skill นะคะต่อไปเราจะวนกลับมาที่สกิล Active เหมือนเดิมนะคะซึ่งจะเป็นสกิล Active ที่เกี่ยวข้องกับพวกสกิลสถานะพิเศษเนาะสกิลแรกนะคะ Venom Shot ยิงลูกธนูเวท 2 นัดติดสร้างความเสียหาย 37.7% และทำให้ติดสถานะ Spirit Venom และสกิลนี้นะคะสามารถใช้ในขณะเคลื่อนที่ได้เรามาทำความรู้จักสถานะ Spirit Venom กันค่ะสถานะนี้ทำดาเมจ 14% ทุกวินาทีโดยไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมายเป็นระยะเวลา 18 วินาทีมาดูส่วนเสริมของสกิล Venom Shot กันค่ะหลังจากใช้สกิล Venom Shot การดอทครั้งต่อไปจะไม่เสียสตามิน่าเป็นระยะเวลา 5 วินาทีสกิลเสริมพลังอย่างที่ 2 นะคะสร้างสถานะ Scorpion Poison ให้กับศัตรูที่ติดพิษ 2 ชนิดหรือมากกว่า
โดยระยะเวลาจะเพิ่มขึ้น 2 เท่า ถ้าศัตรูติดพิษ 3 ชนิดหรือมากกว่า โดยสถานะ Scorpion Poison จะทำดาเมจ 7.5% ของพลังโจมตีต่อวินาที ซึ่งจะทำดาเมจเป็นระยะเวลา 12 วินาที สกิลที่ 2 นะคะ Spider Poison ทำการยิงกระสุนเวทมนต์ออกไปทำดาเมจ 69.5% และยังทำให้ติดสถานะ Spider Poison โดยที่สถานะนี้ทำดาเมจ 13.2% ต่อวินาที เป็นระยะเวลา 18 วินาที มาดูส่วนเสริมพลังของสกิลนี้กันค่ะ ฟื้นฟู 12 ไวเกอร์ต่อสแต็กที่ติดสถานะพิษของศัตรู ส่วนเสริมพลังอย่างที่ 2 นะคะ Spider Poison จะลดพลังโจมตีของศัตรูลง 20% สกิลที่ 3 นะคะ Tornado Shot ทำการโจมตีแบบหมุน โดยสร้างดาเมจ 86.4% แก่ศัตรูในระยะ 6 เมตร ส่วนเสริมของสกิลนี้นะคะทำดาเมจ 30% ให้กับแต่ละสแต็กที่ติดพิษค่ะ ส่วนเสริมที่ 2 แต่ละฮิตมีโอกาส 30% ที่จะได้รับการฟื้นฟูไวเกอร์ 6 ค่ะ แล้วเราก็มาถึงสกิลสุดท้ายกันแล้วนะคะ Verdant Ambush สกิลนี้จะทำการอัญเชิญต้นไม้พิษออกมาทำดาเมจ 12.5% แก่ศัตรู โดยจะทำดาเมจ 5.7% ต่อวินาทีไปเรื่อยๆ แก่ศัตรูที่อยู่ในทางผ่านของรากไม้ และได้รับสถานะติดพิษจากรากไม้ค่ะ โดยสถานะการติดพิษจากรากไม้นั้นทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง 50% เป็นระยะเวลา 3 วินาที มาดูส่วนเสริมพลังกันค่ะ ลดการฮีลของเป้าหมายในระยะ 30%และส่วนเสริมต่อมานั่นก็คือถ้าเป้าหมายติดพิษ 2 ชนิดจะถูกตรึงไม่อยู่กับที่เป็นระยะเวลา 3 วินาที แต่ถ้าเป้าหมายติดพิษ 3 ชนิดขึ้นไปเป้าหมายจะถูกสตันเป็นระยะเวลา 3 วินาที แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับเลนเจอร์สายครอสโบว์นะคะ เพื่อนๆอาจจะงงนิดหน่อยนะเพราะว่าพิษมันมีหลายชนิดมากเดี๋ยวเล่จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่ามีพิษอะไรบ้างโดยพิษจะมีทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ 1. Venom Shot หรือว่าพิษงู 2. Scorpion Poison หรือว่าพิษแมงป่อง 3. Spider Poison หรือว่าพิษแมงมุม 4.รูทหรือว่าพิษจากรากไม้ โดยพิษแต่ละแบบก็จะส่งผลกระทบต่อศัตรูแตกต่างกันนะคะ โดยรูปแบบการเล่นไม่มีผิดไม่มีถูกขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะว่าเพื่อนๆจะเล่นไปในแนวทางไหนวางสายสกิลบิวยังไงเลยก็ขอให้คลิปนี้เป็นข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆได้จัดเรียงสกิลของตัวเองเล่นอย่างมั่นใจเล่นเกมให้สนุกยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเลซิ่นด้วยนะถ้าอยากดูคลิปต่อไปอาชีพอะไรสายไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะเลมีลิงก์ Discord มีลิงก์กลุ่ม Facebook ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยนะไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ